ดูความเงาของเยลลี่คาราเมล ความเด้งดึงน่ากินที่กำลังฮิตแบบนี้ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละประมาณ12 บาทเอง ชั้นบนสุดคือเยลลี่คาราเมลถัดมาเป็นชั้นคัสตาร์ดและชั้นล่างสุดคือชิฟฟ่อนใบเตยนุ่มๆ เริ่มต้นที่การทำชั้นเยลลี่คาราเมลนำน้ำเย็นมา 25 ml ค่อยๆ โปรยผงเจลาตินลงไป 5 กรัม แช่ผงเจลาตินทิ้งไว้ในน้ำแบบนี้เป็นเวลา 10 นาที ผงเจลาตินป้าใช้เป็นตัวนี้นะคะ ถัดมานำน้ำตาลทราย 150 กรัมใส่หม้อ เปิดเตาใช้ไฟกลางจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและเปลี่ยนเป็นสีคาราเมล ห้ามคนน้ำตาลในหม้อให้ใช้วิธีการเอียงหม้อไปมา คาราเมลคือน้ำตาลที่ไหม้ดังนั้นสีคาราเมลยิ่งเข้มก็จะยิ่งขมนะคะ เมื่อได้คาราเมลสีที่ต้องการแล้วหรี่แก๊สเป็นไฟอ่อน ค่อยๆใส่น้ำร้อน 75 ml ลงไป ระวังจะกระเด็นมาโดนมือนะคะ ส่วนผสมร้อนจัด เมื่อใส่น้ำร้อนลงไปแล้วคนจนกระทั่งคาราเมลที่จับตัวเป็นก้อนๆละลายหมด ปิดเตา ใส่เจลาตินที่เราเตรียมไว้ลงไป คนจนกระทั่งเจลาตินละลายหมด นำพิมพ์ขันข้าวขนาดปากพิมพ์ 9 เซนมา เตรียมไว้ทั้งหมด 8 พิมพ์ เทคาราเมลที่ยังร้อนๆอยู่ลงไป 1 พิมพ์จะใช้ปริมาณคาราเมลอยู่ที่ประมาณ 24-25 กรัม เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาพักไว้ก่อน มาต่อที่ส่วนของชั้นคัสตาร์ดสูตรที่ใช้ตามนี้เลยนะคะ นำไข่ไก่มาตีให้พอแตก ไม่ต้องตีแรงไม่ต้องตีจนกระทั่งเหมือนไข่เจียว เสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำหม้อมา1 ใบใส่นม อันนี้เป็นนมรสจืดนะคะ นมที่ใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ ป้าใช้เป็นนมเมจิ ใส่นมข้นหวาน นำขึ้นตั้งไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนตลอดเวลาจนกระทั่งเดือดเบาๆ ค่อยๆ เทนมร้อนๆลงไปในชามไข่ คนตลอดเวลาในระหว่างที่เท ระวังนมจะกระเด็นมาโดนมือนะคะ ใส่กลิ่นวานิลา คนให้เข้ากัน กรองส่วนผสม 2-3 รอบ กรองเสร็จแล้วพักไว้ก่อน ถัดมาทำในส่วนของชิฟฟ่อนเค้ก นำวัตถุดิบทุกอย่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ยกเว้นแป้งและผงฟูเทรวมกัน ถ้าใครดูสูตรไม่ทันสามารถกดดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน น้ำใบเตยใครสีอ่อนใส่สีผสมอาหารเพิ่มได้ นี่ป้าก็ใส่สีไปนิดนึงจ้านำแป้งเค้กและผงฟูร่อนลงไปในชามผสม คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วหยุดมือทันที อย่าคนนานเกินไปเดี๋ยวเนื้อเค้กจะเหนียว คนเสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำชามสะอาดมา1 ใบนะคะ ใส่ไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์ 2 ฟอง น้ำมะนาวเศษ1/8 ช้อนชา ตีไข่ขาวให้พอเป็นฟองหยาบๆ ใส่น้ำตาลทราย 25 กรัม โดยให้แบ่งใส่ 2-3 รอบ ใส่ตีจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด ใช้ความเร็วกลางๆนะคะ จากนั้นตีต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่ขาวเนี่ยเนียนตั้งยอดประมาณนี้ ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ 30 วินาที แบ่งไข่ขาวที่ตีแล้วมา 1/3 ใส่ลงไปในชามผสมใบแรก คนให้เข้ากัน แบ่งไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่มาครึ่งหนึ่งใส่ลงไปตาล่อมเบาๆให้เข้ากัน เทส่วนผสมที่ได้ลงไปในชามไข่ขาว เทให้หมดเลยนะคะ จากนั้นตาล่อมเบาๆให้เข้ากัน นำพิมพ์ที่มีคาราเมลอยู่ออกมาจากตู้เย็น ตัวคาราเมลเขาจะเซ็ตตัวประมาณนี้ เทคัสตาร์ดลงพิมพ์1 พิมพ์จะใช้คัสตาร์ดอยู่ที่ประมาณ 82-86 กรัม ใส่เนื้อเค้กลงไปประมาณ 32 กรัม เค้กเขาจะเบา เดี๋ยวเขาจะลอยตัวขึ้นมาที่ด้านบน รีบทำนะคะ เพราะว่าเค้กเมื่อตีแล้วควรจะนำเข้าเตาอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เสร็จแล้วใช้ไม้แหลมวนที่ผิวด้านบนเค้ก วนทุกชิ้นเลยนะคะ เทน้ำร้อนลงไปในถาดรองอบ โดยให้น้ำร้อนสูงขึ้นมาจากก้นถาดประมาณ 0.2 ถึง 0.3 เซน รีบนำเค้กเข้าอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบที่ 160 องศาเซลเซียส 45-50 นาที หรือจนกระทั่งสุก นี่คือหน้าตาเค้กหลังอบ
นำเค้กมาเช็ดที่ก้นถ้วยซะหน่อย จากนั้นกระแทกสัก 2-3 ครั้ง แล้ววางพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิท นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา1 คืน ตอนแช่ป้าจะเก็บใส่กล่องที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ หลังแช่เย็นมาแล้ว1 คืน ใช้มีดกรีดให้รอบขนม กรีดให้ลึกลงไปถึงก้นพิมพ์ข้างล่างเลยนะ จากนั้นนำน้ำร้อนมา น้ำร้อนเนี่ยนิ้วเราจะต้องสามารถจุ่มได้โดยที่แบบไม่สะดุ้งโหยงอะค่ะ ถ้าจิ้มปุ๊บมือพองนี่คือร้อนไป เอาร้อนในระดับที่นิ้วเรายังพอทนได้ นำพิมพ์เค้กแช่ในน้ำร้อน 5-7 วินาที แต่แนะนำว่าให้ลองที่ 5 วินาทีก่อน จับเค้กคว่ำลงบนภาชนะที่ต้องการ ตบๆเคาะๆค่อยๆดึงพิมพ์ขึ้น ถ้าเค้กไม่ยอมหลุดออกจากพิมพ์ให้เอาไปแช่น้ำร้อนอีกสักครู่แต่อย่าแช่นานนะ แช่อีกสัก 2-3 วิก็พอ แค่นี้เองเราก็จะได้เค้กหน้าตาน่ากินแบบนี้ ถ้าอยากแพ็คขายอันนี้ป้าจะใช้เป็นกล่องเบอร์ BL17A นำพิมพ์แช่น้ำร้อนคว่ำบนกล่องเคาะแล้วก็ยกพิมพ์ขึ้นเสร็จแล้ว ถ้าเราแช่น้ำร้อนนานขึ้นอีกนิดเราอาจจะเห็นคาราเมลเยิ้มเลอะออกมาที่ด้านข้างซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือปัญหาแต่อย่างใด แต่บางครั้งถ้าน้ำร้อนจัดเกินไปหรือเผลอแช่พิมพ์ในน้ำร้อนนานเกินไปผลลัพธ์ที่ได้คือแบบนี้ค่ะคาราเมลจะละลายออกมาไม่สวยจะบอกว่ามือใหม่ก็อาจจะกะยากอยู่สักหน่อยต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะคะชิ้นนี้แช่น้ำร้อนไม่นานพอคาราเมลเกาะติดพิมพ์ป้าก็เลยเอาไปแช่น้ำร้อนอีกรอบแต่เหมือนว่าตอนที่แช่น้ำร้อนนะคะป้าถือพิมพ์เอียงทำให้บางจุดโดนความร้อนเยอะบางจุดไม่โดนความร้อนสภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นป้าหนูไม่แช่เย็นได้ไหมรีบนี่คือสภาพขนมที่เพิ่งออกจากเตาอบได้ไม่นานเท่าไหร่แล้วแกะออกจากพิมพ์ตัวคัสตาร์ดยังไม่เซ็ตตัวก็เลยเละแบบนี้ยังไงก็ต้องขอแนะนำว่าแช่ตู้เย็นซะหน่อยแล้วคอยเช็คเอาค่ะว่าคัสตาร์ดเขาเซ็ตตัวหรือยังถ้าเซ็ตตัวแล้วถึงแกะออกจากพิมพ์ได้นะจ๊ะป้าแช่ตู้เย็นสัก1-2 ชั่วโมงได้ไหมถ้าแช่เย็นไม่นานพอคัสตาร์ดตรงกลางเห็นไหมคะก็จะแปดออกด้านข้างได้เหมือนกันอย่างน้อยๆป้าว่าน่าจะต้องแช่ตู้เย็นไว้สัก 3-4 ชั่วโมงก่อนแกะค่ะแต่ให้ปลอดภัยที่สุดก็แช่ข้ามคืนเด้อเอาเป็นว่าถ้าแกะขนมออกมาแล้วเจอแบบนี้อย่าเพิ่งไปแกะอันอื่นแช่ตู้เย็นต่อไปก่อนแล้วค่อยแกะขนมที่ทำแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 3-4 วันไม่แนะนำให้ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องต้นทุนวัตถุดิบชั้นคาราเมล11 บาท 25 สตางค์ต้นทุนวัตถุดิบส่วนคัสตาร์ด58 บาท 10 สตางค์ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้ก20 บาท 39 สตางค์เมื่อเอาทุกอย่างมารวมกันต้นทุนจะอยู่ที่89 บาท 74 สตางค์1 สูตรทำขนมได้ 8 ชิ้นหรือ 8 ถ้วยหรือ 8 อันต้นทุนวัตถุดิบขนมต่อ 1 ชิ้นก็จะอยู่ที่ 11 บาท 23 สตางค์ถ้าใช้กล่องเบอร์ BL17A ตีไปว่ากล่องใบละบาทต้นทุนขนมรวมกล่องก็จะอยู่ที่ 12 บาท 23 สตางค์จ้าต้นทุนที่ป้าคิดให้เนี่ยแนะนำให้คิดใหม่อีกทีเผื่อป้าคิดผิดและต้นทุนที่ป้าบอกไปยังไม่รวมค่าที่ค่ะแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นราคาขายกี่บาทดีต้นทุนวัตถุดิบอาจจะดูไม่แพงแต่ว่าขั้นตอนเยอะนะคะยุ่งยากดังนั้นถ้าเป็นป้าจะขายที่ชิ้นละ40-45 บาทแต่ในเรื่องของราคาขายไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองบวกทุกอย่างให้เรียบร้อยบวกกำไรที่พอใจจากนั้นก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะจ๊ะ